สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของสนามบินเครื่องบินเล็กเกาะจันทร์อีกเช่นเคยแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแก้ไขข้อมูลของคลิปที่แล้วหน่อยนะครับเป็นเครื่องบินสปอร์เตอร์ของ PX ลำนี้ใช้เครื่องยนต์ OS 55นะครับไม่ใช่50ครั้งที่แล้วผมเบลอไปนิดนึงครับมัวแต่นึกถึงฮอไซส์50อยู่นะครับยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับแก้ไขข้อมูลให้แล้วนะพี่ X ขอโทษทีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเครื่องบินเชสนา182ลำยักษ์ของพี่มาศกันบ้างนะครับลำนี้ใช้เครื่องยนต์40 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินซึ่งตอนนี้พี่มาศเขาเปิดช่อง YouTube แล้วนะครับก็เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปกดติดตามกดไลค์ให้พี่เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆให้ชมมากมายเลยครับในช่องพี่เขายังไงเดี๋ยววันนี้มาชมเครื่องบินเชสนากันก่อนครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องบินเชสนา182เครื่องยนต์เบนซินลำนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพี่มาศด้วยนะครับมีคลิปดีๆเด็ดๆแน่นอนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ